วัดบ้านเด่นนะครับไปเข้าน้ำไปตัวจีนมีทุกที่ตัวไทยก็จะไปสุขาบ้านสองก่อนแตงนี่เลยวัดบ้านเด่นอำเภอแม่แตงครับ
ไปแล้วไปเดี๋ยวค่อยลงไปตามก่อนเอาตัวแล้วเดี๋ยวออกไปกินข้าวกินซิน้ำมันจะเป็นรูป เ
อ้อมมาเลยมาเร็วมาเร็วมาพับเกลือ